คุณเคยเป็นไหมครับเรื่องจบไปเป็นปีแล้วแต่ใจเรายังไม่ยอมจบก่อนนอนก็ยังนึกถึงคำพูดแย่ๆของเจ้านายขับรถอยู่ดีๆก็นึกถึงคนที่เคยโกงเราหรือภาพของเพื่อนร่วมงานที่แทงข้างหลังยังฉายซ้ำๆอยู่ในหัวเหมือนเทปที่กอไม่หยุดเราคิดว่าเรากำลังระบายความแค้นแต่จริงๆแล้วเรากำลังตกเป็นเหยื่อของ System Error ที่ร้ายแรงที่สุดของจิตใจต่างหากครับปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับแต่เป็นปัญหาคลาสสิกที่มนุษย์เจอมาเป็นพันปีและพระธรรมบทหรือ The Dhammapada คือคลังข้อมูลคือ Database ที่เก็บรวบรวมวิธีแก้ปัญหานี้ไว้ครับนี่ไม่ใช่แค่ตำราสวดมนต์แต่คือบันทึก423เหตุการณ์จริงที่พระพุทธเจ้าตรงใช้แก้ปัญหาหน้างานให้กับคนจริงๆในสมัยพุทธกาลไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์หรือชาวบ้านเมื่อใครมีความทุกข์พระองค์จะตรัสคาถาสั้นๆเพื่อปลดล็อกปมในใจทันทีเหมือนการเขียนโค้ดบรรทัดเดียวเพื่อแก้บั๊กทั้งระบบและสำหรับบทที่ 3 ที่เราจะถอดรหัสกันในวันนี้ถือเป็น the most powerful code สำหรับคนที่อยาก move on แต่ทำไม่ได้สักทีพระพุทธองค์ทรงฉายภาพให้เห็นถึงคนที่ชอบท่องบ่นในใจว่ามันด่าฉันมันตีฉันมันชนะฉันบทนี้จะบอกเราว่าทำไมยิ่งเราคิดวนเวียนแบบนี้เรายิ่งแพ้ภัยตัวเองและจิตวิทยาเบื้องหลังของการจองเวรคืออะไรกันแน่เตรียมใจให้ว่างแล้วมาร่วมถอดรหัสวิธีตัดวงจรนี้ไปพร้อมๆกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกในครั้งนี้นะครับวันนี้เราจะมาถอดรหัสพระคาถาธรรมบทบทที่ 3ซึ่งเป็นบทที่ว่าด้วยกลไกทางจิตวิทยาของการผูกเวรที่น่าทึ่งและก็ร่วมสมัยอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับสวัสดีค่ะเป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยนะครับใช่เลยครับเอาละครับเรามาดูโค้ดที่เป็นหัวใจของเรื่องกันก่อนเลยดีกว่าตัวบทภาษาบาลีที่เขียนด้วยอักขระไทยคืออโกฉิมังอวถิมังอชินิมังอหาสิเมเยจะตัมอุปนัยยันติเวรังเตสัมนะสัมมติโอ้โหแค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างในประโยคเลยนะครับแล้วถ้าแปลตามตัวอักษรเลยประโยคนี้มีความหมายว่ายังไงครับถ้าแปลแบบตรงๆตัวเลยนะคะจะได้ความว่าชอนเหล่าใดเข้าไปผูกความโกรธนั้นไว้ว่าคนโน้นได้ด่าเราคนโน้นได้ตีเราคนโน้นได้ชนะเราคนโน้นได้ลักสิ่งของเราเวรของชนเหล่านั้นย่อมไม่ระงับค่ะอืมเป็นภาษาที่ค่อนข้างเป็นทางการนะครับถ้าจะให้พูดเป็นภาษาที่เราคุยกันทุกวันนี้ล่ะครับมันคืออะไรกันแน่พูดง่ายๆเลยนะคะก็คือใครก็ตามที่มัวแต่ฝังใจเจ็บว่ามันด่าข้ามันตีข้ามันเอาชนะข้ามันโกงข้าครับตราบใดที่ยังคิดวนเวียนแบบนี้อยู่ความเกลียดชังก็ไม่มีวันจบสิ้นค่ะอ๋อมันคือการพูดถึงอาการคิดซ้ำๆในใจเรานี่เองค่ะพอฟังแบบนี้แล้วผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในท่อนแรกครับคำว่าอโกชิอวถิอชินิอหาสิมันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่แบบผ่านไปแล้วทั้งหมดเลยมันมีความหมายพิเศษซ่อนอยู่ในการเลือกใช้คำเหล่านี้ไหมครับเป็นจุดที่คมคายมากเลยค่ะเพราะนี่คือหัวใจของคาถานี้เลยครับจุดที่น่าทึ่งที่สุดคือไวยากรณ์ที่พระพุทธองค์ทรงเลือกใช้ค่ะคำว่าด่าแล้ว ตีแล้ว ชนะแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นคำกริยาในรูปที่บ่งชี้ชัดเจนมากๆว่ามันจบไปแล้วอย่างสิ้นเชิงค่ะจบไปแล้วอย่างสิ้นเชิงหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าในทางกายภาพเหตุการณ์มันสมบูรณ์และดับไปแล้วค่ะดับไปแล้วใช่ค่ะอย่างอโกชิคือด่าแล้วเสียงมันหายไปในอากาศแล้วอวธิคือทำร้ายแล้วความเจ็บปวดทางกายในตอนนั้นมันก็จบไปแล้วอาชินิคือชนะแล้วการแข่งขันมันก็สิ้นสุดลงแล้วในทางรูปธรรมสิ่งเหล่านี้กลายเป็นอดีตที่ตายไปแล้วค่ะเหลือแค่ความทรงจำโอ้โหเหมือนพระองค์กำลังชี้ให้เราเห็นเลยว่าเรื่องมันจบแล้วจริงๆในโลกภายนอกแต่คำถามสำคัญก็คือแล้วทำไมในโลกข้างในในใจเรามันถึงไม่ยอมจบอะไรคือตัวการที่ดึงเอาอดีตที่ตายไปแล้วกลับมามีชีวิตในปัจจุบันได้ครับตัวการก็คือคำเดียวเลยค่ะที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดในคาถานี้คำเดียวคำเดียวเลยค่ะคือคำว่าอุปนยันติหรืออุปนัยหันติคำนี้คำเดียวที่พระพุทธองค์ทรงเปลี่ยนมาใช้ในรูปปัจจุบันกาลหรือ present tense ทันทีอ๋อรากศัพท์ของคำนี้นะคะมาจากคำว่าอุปปะที่แปลว่าเข้าไปบวกกับณที่แปลว่าผูกหรือมัดค่ะเข้าไปผูกใช่ค่ะ
ย่อมเข้าไปผูกไว้แน่น มันคือภาพของการที่เราจงใจเอาเชือกเส้นหนึ่งไปรัดเอาเหตุการณ์ในอดีตที่จบไปแล้วมาผูกติดกับใจของเราไว้แน่นๆในปัจจุบันโหชัดมากครับนี่คือสมการของความทุกข์ที่ชัดเจนมากเลยค่ะคือเหตุการณ์อดีตที่ตายไปแล้วบวกกับการกระทำในปัจจุบันที่เข้าไปผูกมันไว้ผลลัพธ์ก็คือเวรที่ไม่ระงับเข้าใจเลยครับเหมือนกับว่าอดีตเป็นแค่วัตถุดิบแต่ตัวเราเองนี่แหละที่เป็นคนเอากาวใจไปแปะมันซ้ำๆในปัจจุบันแล้วการที่ในคาถามีคำว่ามัมหรือฉันอยู่ซ้ำๆนี่แหละครับมันคือตัวกาวที่เหนียวที่สุดเลยหรือเปล่าถูกต้องเลยค่ะคำว่าฉันหรือของฉันเนี่ยแหละคือแกนกลางที่ความโกรธเข้ามาเกาะเกี่ยวและผูกมัดอืมมันทำให้เรื่องที่เกิดขึ้นกลายเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นการโจมตีตัวตนของเราโดยตรงเลยค่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกผมอยากจะเล่าเรื่องราวที่เป็นต้นกำเนิดของพระคาถานี้ครับ ดีเลยค่ะคือเรื่องของพระติสสะเถระ ท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระพุทธเจ้าที่บวชตอนอายุมากแล้ว ด้วยความที่ท่านก็ถือตัวว่าเป็นพระญาติ ท่านเลยมักจะไปนั่งในที่ของพระมหาเถระกลางวิหาร ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยใช่ไหมคะใช่ครับ วันหนึ่งมีพระอาคันตุกะกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึง เห็นท่านนั่งสง่าอยู่ ก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ อ๋อก็เลยพากันเข้าไปกราบไหว้นวดเฟ้นแสดงความเคารพอย่างเต็มที่ แต่พอได้คุยกันแล้ว ถามว่าท่านบวชมากี่พรรษา ความจริงก็เปิดเผยความแตกเลยใช่ครับเพราะกลุ่มนั้นพอรู้ว่าท่านเป็นพระบวชใหม่ แต่กลับไม่ทำความเคารพผู้ใหญ่ตามธรรมเนียม ก็เลยตำหนิท่าน พอมาถึงจุดนี้ในทางจิตวิทยา มีคำอธิบายไหมครับว่าทำไมคนที่เป็นถึงพระญาติถึงได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟกับแค่คำตำหนิได้ขนาดนี้ อธิบายได้ชัดเจนเลยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระติสสะคือสิ่งที่เรียกว่า narcissistic injury narcissistic injury ใช่ค่ะ หรือการบาดเจ็บทางอัตตา คือเมื่อภาพลักษณ์ที่ตัวเองสร้างไว้ว่าฉันเป็นคนสำคัญ ถูกกระทบกระเทือนนะคะ อ๋อ มันจะเจ็บปวดมาก แล้วปฏิกิริยาแรกคือการป้องกันตัวเองทันที โดยการสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาใหม่ในหัวว่าตัวเองเป็นเหยื่อที่เราเรียกว่า victim narrative ก็คือเลือกจำแต่ตอนที่ตัวเองถูกตำหนิ ใช่ค่ะ แต่ลืมไปว่าตัวเองก็ทำผิดก่อน ถูกต้องค่ะ ท่านลืมเรื่องที่ตัวเองไปนั่งในที่ที่ไม่ควร และเลือกที่จะโฟกัสแค่ว่าฉันถูกหยามศักดิ์ศรี ซึ่งนำไปสู่จุดแตกหักคือ ท่านโกรธจัดแล้ววิ่งไปฟ้องพระพุทธเจ้าเลยค่ะ แต่บิดเบือนความจริงว่าตัวเองถูกพระกลุ่มนั้นรุมต่อว่า แล้วพระพุทธองค์ทรงทำอย่างไรครับ พระองค์ก็ทรงสอบสวนจนได้ความจริง และตัดสินว่าพระติสสะเป็นฝ่ายผิด จึงรับสั่งให้ไปขอโทษค่ะ ครับ แต่คำตอบของพระติสสะคือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย ท่านปฏิเสธแล้วทูลว่า ถ้าพระองค์จะไม่ขอโทษ พวกมันด่าข้าพระองค์ ประโยคเดียวกับในคาถาเลย ใช่เลยค่ะ นี่คือภาพของคนที่กำลังอุปานยหันทิ หรือเข้าไปผูกแบบสดๆเลย อือหือ คือใจของท่านถูกผูกติดอยู่กับคำว่ามันด่าเรา จนไม่สามารถมองเห็นความจริงในปัจจุบัน หรือความผิดของตัวเองได้อีกต่อไป และนั่นคือที่มาที่พระพุทธองค์ตรัสพระคาถานี้เพื่อสอนท่านค่ะ ครับ เรื่องนี้ผ่านมา 2,000 กว่าปีแล้ว แต่มันเหมือนกับคู่มือจิตวิทยาเล่มแรกของโลกเลยนะครับ จริงๆค่ะ ในมุมมองวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เขาอธิบายปรากฏการณ์ผูกเวรหรือการคิดวนเวียนซ้ำๆแบบนี้ว่ายังไงบ้างครับ ในทางจิตวิทยาคลินิกนะคะ อาการอุปานยหันทิที่เราคุยกันเนี่ยตรงกับศัพท์ที่เรียกว่า rumination rumination อ๋อ ก็คืออาการคิดย้ำๆทำๆเหมือนเราเปิดหนังเรื่องเดิมดูซ้ำๆในหัวใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ และที่น่ากลัวคือผลกระทบต่อสมอง ครับ ทุกครั้งที่เราคิดซ้ำว่ามันด่าฉัน สมองของเราจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมาใหม่ทุกครั้ง ทุกครั้งที่คิดเลยเหรอครับ ทุกครั้งที่คิดเลยค่ะ ร่างกายจึงตกอยู่ในสภาวะถูกด่าซ้ำทางชีวภาพเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ทั้งที่เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเอง แปลว่าสมองเราแยกไม่ออกเลยสิครับว่านี่เรื่องจริงหรือเรื่องที่คิดขึ้นมาใหม่ ความเครียดมันเท่ากันเลยน่ากลัวมาก แล้วมันมีกลไกอื่นอีกไหมครับ ที่มาซ้ำเติมเรื่องนี้ มีอีกค่ะ นั่นคือเรื่องของ narrative identity หรือตัวตนผ่านเรื่องเล่า ตัวตนผ่านเรื่องเล่า ค่ะ คือมนุษย์เราสร้างตัวตนและความหมายของชีวิตผ่านเรื่องราวที่เราเล่าให้ตัวเองฟัง การคิดวนเวียนว่าฉันถูกกระทำคือการตอกย้ำบทบาทเหยื่อของตัวเอง
อืม เมื่อเรายึดติดกับบทบาทนี้มากๆ การให้อภัยจึงกลายเป็นเรื่องยากมาก เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังจะสูญเสียตัวตน หรือยอมแพ้ในเรื่องเล่าที่เราเศร้าขึ้นมา เท่ากับว่าเราไม่ได้แค่คิดซ้ำแต่เรากำลังสร้างตัวตนของเราให้เป็นเหยื่อตลอดเวลาพอเป็นแบบนี้การให้อภัยก็เลยเหมือนกับการยอมแพ้ในเรื่องเล่าของตัวเองลึกซึ้งมากครับ และยังมีอีกทฤษฎีที่มาเสริมกันนะคะ คือ the Zeigarnik effect ที่บอกว่าสมองของเรามีแนวโน้มจะจดจำเรื่องที่ยังไม่จบได้ดีกว่า unfinished business ใช่ค่ะ เรื่องที่ยังไม่เคลียร์ การผูกเวรจึงเหมือนกับการที่เราไม่ยอมขีดเส้นใต้ปิดบัญชีเรื่องนั้นในใจ แต่พยายามเลี้ยงไข้ความขัดแย้งเอาไว้พอลึกๆแล้วเราอาจจะยังหวังว่าจะได้แก้แค้นหรือได้รับคำขอโทษนั่นเองค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเหมือนเราติดอยู่ในลูปที่สร้างขึ้นเองเลยนะครับทั้งกลไกของสมอง ทั้งเรื่องเล่าที่บอกตัวเอง มันดูเหมือนเป็นกับดักที่สมบูรณ์แบบมาก แล้วเราจะออกจากกับดักนี้ได้ยังไงครับมีทางแก้บั๊กที่ว่านี้ในทางปฏิบัติไหม มีแน่นอนค่ะ และเราสามารถถอดรหัสจากตัวคาถามาเป็นหลักปฏิบัติที่นำไปใช้ได้จริง3ขั้นตอนเลยค่ะ น่าสนใจมากครับเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 คือ reality check หรือตรวจสอบการเวลาค่ะ ตรวจสอบการเวลา ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความโกรธจากเรื่องเก่าๆมันผุดขึ้นมา ให้เราหยุดแล้วถามตัวเองทันทีเลยว่า เหตุการณ์นั้นมันจบไปแล้วหรือยัง ครับ แล้วใครกำลังทำร้ายเราอยู่ณวินาทีนี้ ซึ่งคำตอบเกือบ 100% ก็คือ ความคิดของเราเอง ถูกต้องค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันยากมากนะครับ พออารมณ์มันขึ้นมาแล้ว การจะดึงสติกลับมาถามตัวเองแบบนี้ มีเทคนิคอะไรที่ช่วยให้มันง่ายขึ้นไหมครับ มีค่ะ เทคนิคหนึ่งที่ได้ผลดีคือการทำ grounding grounding ค่ะ คือการดึงสติกลับมาที่ร่างกายในปัจจุบัน ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วรู้สึกถึงลมที่ปลายจมูก หรือรู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้นดูค่ะ การทำแบบนี้จะช่วยดึงเราออกจากโรงหนังในหัว ให้กลับมาสู่ความเป็นจริงในปัจจุบันขณะ ซึ่งในปัจจุบันขณะนั้นไม่มีใครกำลังด่าเราอยู่เลยปลูกให้ทัน จับให้ทัน ค่ะ เราต้องฝึกสติให้รู้ทันอาการที่ใจกำลังคว้าหรือกำเรื่องในอดีตเอาไว้แน่นๆ ลองจินตนาการภาพตามก็ได้ค่ะว่า เรากำลังกอดถ่านไฟร้อนๆ หรือกำของเน่าเหมือนไว้ในมือ ภาพถ่านไฟร้อนๆนี่ชัดมากเลยครับ คือเราคิดว่าเรากำไว้เพื่อจะปาใส่คนอื่น แต่จริงๆแล้วมือเราเองที่พองก่อน ใช่เลยค่ะ แล้วพอเรารู้ทันว่ากำลังกำอยู่ เราควรทำยังไงต่อครับ แค่รู้เฉยๆหรือต้องทำอะไรเพิ่ม แค่รู้ทันก็เป็นก้าวที่ใหญ่มากแล้วค่ะ การรู้ตัวคือจุดเริ่มต้นของการคลายมือ อ๋อ เมื่อเราเห็นว่ากำลังกำถ่านไฟอยู่ ปฏิกิริยาธรรมชาติคือการปล่อยมันทิ้งไปเอง เราไม่ต้องพยายามผลักไซส์ความคิดนั้น แค่เห็นมันตามจริงว่ามันกำลังเผาเราอยู่ แล้วใจมันจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะคลายการยึดถือนั้นออกไปเองค่ะ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ต้องไปสู้กับมัน แค่รู้ทันแล้วปล่อยวาง แล้วขั้นตอนสุดท้ายล่ะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่ 3 คือ decenter the me หรือถอดตัวกูออกจากสมการ ถอดตัวกูออกจากสมการ อันนี้อาจจะลึกขึ้นมาหน่อยแต่ทรงพลังมากค่ะ คือการลองฝึกเปลี่ยนประโยคในหัว จากเขาด่าฉัน ซึ่งมีฉันเป็นศูนย์กลางและเป็นเป้าโจมตี ครับ ไปเป็นประโยคที่ไม่มีตัวตน เช่น เกิดการกระทบกระทั่งทางวาจาขึ้น หรือมีเสียงที่ไม่น่าพอใจเกิดขึ้น อันเนี้ยน่าสนใจมากครับ คือเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องส่วนตัวให้กลายเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เหมือนถอยออกมาดูหนังแทนที่จะเล่นเป็นตัวเอกเองใช่ไหมครับ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การทำแบบนี้จะช่วยลดความเป็นเป้าของความโกรธ เมื่อไม่มีเป้าที่เป็นชั้นให้ลูกศรแห่งคำด่ามาปัก ความเจ็บปวดจากอัตตาที่ถูกกระทบก็จะลดลงอย่างมหาศาล มันเปลี่ยนจากการโจมตีส่วนบุคคลมาเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติค่ะ และทั้งหมดนี้คือรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในพระธรรมบทบทที่ 3 นะครับ จะเห็นว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด อาจไม่ใช่คนที่ทำร้ายเราในอดีต แต่คือเรื่องเล่าที่เราอนุญาตให้มันฉายซ้ำและกัดกินใจเราอยู่ในปัจจุบัน การตระหนักรู้ถึงกลไกนี้ คือก้าวแรกของการปลดปล่อยตัวเองออกจากวงจรแห่งความทุกข์ครับ เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าการเจาะลึกครั้งนี้มีประโยชน์ ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ